สนุนโดยหลินจือโกะสวัสดีค่ะช่วงนี้มารับชมรายการสุขภาพดีวิถีไทยจีนนะคะพบกันเป็นประจำเช่นเคยทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะเวลา 13 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกาและวันเสาร์ 20 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกานะคะทางสถานีโทรทัศน์ไทย CCTV ค่ะและก่อนไปติดตามเนื้อหาในรายการวันนี้ค่ะไปดูช่องทางในการรับชมกันก่อนเลยนะคะคุณผู้ชมท่านไหนที่รับชมอยู่ทางบ้านค่ะผ่านจานรับสัญญาณดาวเทียมต่างๆไม่ว่าจะเป็นจาน PSI Big 4 กดไปที่หมายเลข 123 ค่ะจาน GMMZ หมายเลข 58 รวมถึงเคเบิลท้องถิ่นทั่วประเทศนะคะแล้วก็รับชมผ่านทางแอปของ PSI AAS Play 2 ID และ Lux TV ค่ะชมรายการย้อนหลังผ่าน YouTube ชมรายการสดได้อีกหนึ่งช่องทางผ่านทาง Facebook Live ไทย CCTV ฝากคุณผู้ชมเข้าไปกดไลค์กดแชร์เพื่ออัปเดตข่าวสารสำคัญของทางสถานีด้วยค่ะแล้วก็ยังสามารถโทรศัพท์เข้ามาปรึกษาปัญหาพูดคุยกับคุณหมอได้นะคะหรือว่าฝากคำถามเอาไว้ก็ได้ค่ะ 02-102-6116 ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกับอีกโรคหนึ่งที่มีชื่อค่อนข้างแปลกแล้วก็เชื่อว่าหลายท่านอาจจะไม่เคยได้ยินมาก่อนนะคะนั่นก็คือโรคไฟโบรไมอัลเจียค่ะกับอาการปวดทั่วร่างกายพูดคุยกับอาจารย์วิวัฒน์จงหมายลักษณ์ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับมาอีกแล้วนะคะชื่อโรคแปลกๆกับคุณหมอวัดนะคะช่วงหลังนี้เราจะคุยโรคที่อาจจะฟังดูไม่คุ้นชินหูสักเท่าไหร่นะคะแต่ว่าก็เป็นอาการที่เราพบได้จริงๆถ้าคนที่เป็นโรคนี้แล้วไปหาหมอได้รับการวินิจฉัยเขียนใบรับรองแพทย์ว่าเป็นโรคนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นกลุ่มวัยทำงานนะก็จะอาจจะคุ้นเคยแต่ถ้าท่านสวทั้งหลายเนี่ยอาจจะไม่คุ้นเคยเพราะว่าเป็นชื่อหนึ่งเป็นชื่อของต่างประเทศใช่แล้วชื่อยาวแล้วก็จำยากด้วยใช่ครับนั้นลักษณะของการปวดมันก็เป็นกลุ่มอาการปวดแต่มันปวดไม่เหมือนออฟฟิศซินโดรมอย่างออฟฟิศซินโดรมเนี่ยเราได้ยินบ่อยนะคะแต่ว่าโรคนี้ย้ำอีกครั้งไฟโบรไมอัลเจียนะคะไม่ค่อยได้ยินเพราะอะไรคะมันมีคนที่เป็นน้อยหรือว่ากลุ่มเสี่ยงที่จะเป็นมันมีน้อยหรือมันก็ไม่น้อยเหมือนกันไม่น้อยเหรอคะประมาณสัก 4% ได้มีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งไหมถ้าเกิดว่าฟังแล้วเราจะคุ้นหูกว่านี้ถ้ามันไปเจาะจงเฉพาะที่คอบ่าไหล่เราเรียกออฟฟิศซินโดรมแต่เนี่ยมันกินพื้นที่กว้างกว่านั้นมันไปทั่วตัวมันไปเป็นก้านที่กล้ามเนื้อเส้นเอ็นแล้วก็ข้อนะแล้วก็อาการปวดเนี่ยมันจะปวดมากกว่าปกติปวดมากกว่าปกติบางคนนี่ก็จะถึงขนาดทนไม่ได้บางคนอาจจะต้องแอดมิดอะไรพวกนี้นะคือต้องอธิบายคำว่าปวดบางคนปวดเนี่ยแค่เนี้ยฉันทนได้แต่อีกคนเนี่ยทนไม่ได้เลยความอดทนของแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะสมมติง่ายๆเลยนะเราบอกว่าอากาศหนาวจังเลยอีกคนบอกว่าก็ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะกำลังเย็นสบายแบบนี้เห็นภาพไหมคะใช่ครับใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความปวดที่คุณหมอบอกเนี่ยมันร่างกายที่จะรับได้เนี่ยต่างกันเนาะและบางครั้งเราเข้าใจว่าผู้ชายเนี่ยจะอดทนมากกว่าผู้หญิงใช่ครับแต่ว่าเอาเข้าจริงๆเนี่ยผู้ชายเนี่ยอดทนความปวดได้น้อยกว่าผู้หญิงเพราะหนึ่งผู้ชายไม่เคยปวดประจำเดือนใช่ไม่เคยลิ้มรสความปวดไม่เคยปวดตอนคลอดลูกไม่เคยพวกนี้เขาบอกว่าปวดมากเลยแต่ผู้ชายเนี่ยนึกสภาพไม่ออกรู้แต่ว่าพอโดนเขาตีโดนเขาต่อยมาเนี่ยเจ็บเนี่ยก็ถือว่าเจ็บมากแล้วนั้นความรู้สึกปวดนี่ผมว่าไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะทั่วโลกผู้ชายเนี่ยความอึดเพียงแต่ว่าเราโดนสอนมาว่าเฮ้ยเป็นผู้ชายตอนเด็กๆนะต้องเข้มแข็งร้องไห้ไม่ได้ผู้ชายนี่ห้ามร้องไห้เป็นผู้ชายถ้าโตขึ้นมาหน่อยผู้ชายอก3 ศอกเนี่ยยิ่งห้ามเห็นน้ำตาเลยนะอันนั้นเป็นความปลูกฝังสำหรับที่จะบอกว่าผู้ชายห้ามร้องไห้ผู้ชายห้ามแสดงความอ่อนแอเรื่องความเจ็บให้คนอื่นเห็นใช่ครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยผู้ชายอ่อนแอกว่าในมุมมองของผู้ชายเสียงหนึ่งใช่ผู้ชายเพราะว่าเราความอดทนน้อยกว่าหรือว่ายังไงคะเพราะว่าเวลาเราฝังเข็มเนี่ยเราจะเจอผู้หญิงที่อดทนความปวดได้มากกว่าผู้ชายนี่คือยังไงเจอเข็มนี่แบบกลัวไอ้กลัวเข็มนั่นเป็นโรคอย่างหนึ่งคือเป็นโรคกลัวของแหลมอันนี้เราเข้าใจแต่ระดับทนความปวดเนี่ยจะสู้ไม่ได้ผู้หญิงมีความอดทนสูงกว่านะคะในหลายๆเรื่องผู้หญิงบางคนบอกว่าคุณหมอฝังเข็มเนี่ยนี่เป็นการฝังครั้งแรกนะเจ็บแค่ไหนเราบอกก็เหมือนก็มดกัดนะแต่ว่ามดบางตัวมันอาจจะมีพิษหน่อยกัดเจ็บนะบางจุดมันจะเจ็บบางจุดจะเจ็บน้อยงั้นคนไข้ก็จะย้อนกลับมาบอกคุณหมอมันเจ็บเท่ากับคลอดลูกไหมบอกเจ็บน้อยกว่าเยอะงั้นคุณหมอทำเลยงั้นสบายแล้วค่ะเพราะว่าผ่านจุดที่เจ็บที่สุดมาแล้วในชีวิตเขาเนี่ยอย่างอื่นนี่เบาไปเลยใช่ครับแต่ผู้ชายอย่างที่บอกไม่เคยเจ็บอะไรเลยนะคะไม่เคยเจ็บแล้วก็ผู้ชาย
กลัวความเจ็บมากกว่าผู้หญิง อืม ดูแมนเนี่ย ค่ะ บอกให้ฝังเข็มเอาเก็บไว้ก่อน เอาไว้เป็นทางสุดท้าย พอเห็นเข็มปุ๊บนี่หนีเลย ใช่ครับไม่ไหวเนาะ อืม นั้นพระเอกบางคนที่ดูในหนังแมนเนี่ยนะ กล้ามใหญ่ๆไหมคะ ดู กล้ามใหญ่ๆ ดู นะ ดู ดูกำย โอ้ชกกับผู้ร้ายได้ตั้งหลายคนพอเจอ อ่า เข็มเนี่ยวิ่งหนีเลย โอ้โห ในชีวิตจริงนะ ำอืม ในชีวิตจริง มันก็มีก็ ค่ะ เขาว่าก็เป็นผู้ชาย ค่ะ นะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มอาการปวดพวกนี้คนที่บรรยายเนี่ยมันจะเจ็บกว่าปกติ ถ้าเราเปรียบเทียบถ้าเคยฟังเสียงของคนที่เคยปวดโรคเกาต์มาก่อน หลายคนจะทราบว่ามันเจ็บมากทรมานจริง ๆ ถ้าเกิดว่าเรามีญาติพี่น้องหรือว่ามีเพื่อนฝูง ครับ ที่เขาเป็นใช่ไหมคะเราเคยถามมันเจ็บขนาดไหนเขาบอกว่ามันปวดทรมานน้ำตาไหลแบบเนี้ยค่ะโรคนี้ไฟโบไมอัลเจียเนี่ยมันปวดขนาดเกาต์ไหมคะคุณหมอบ างคนก็บอกว่าในความรู้สึกของคนที่ปวดนะ ค่ะ ไอเราก็ไม่เคยปวดขนาดนั้น อ๋อ ก็เลยไม่รู้ว่ามันจะเปรียบเทียบยังไง บางคนบอกว่าปวดมากกว่าเกาต์ โอ้โห ทั้งแดงตัวเองก็ไม่เคยเป็นเกาต์ไอ้นั้นมันจะไปเปรียบเทียบ เปรี กั ย น บเทียบ ด้ ไม่ ยังง ได้ นะ อืม นั้นแต่ว่าจากคำบรรยายของคนไข้เนี่ยเขาจะปวดแบบทนไม่ได้ อย่างคนถ้าเป็นผู้หญิงนะคะเป็นสุภาพสตรีเวลาปวดท้องประจำเดือนเนี่ยเขาจะเรียกปวดหน่วงๆถ้าโรคนี้มันปวดยังไงคะ คือมันปวดแบบ ร้าวลึกเข้าไปเลย เหมือนกับ ห โด รื น อไงคะ เขาทุบท้อง โอ้ ปวดระบม ปวดตึงๆ ถ้ามันอยู่ตามข้อเนี่ย มันจะตึง อืม ๆ ถ้ามันอยู่ที่กล้ามเนื้อเนี่ย มันปวดเหมือนกับโดนเขาทุบ ถ้าเป็นความเชื่อแบบสมัยโบราณว่า โดนเขาเล่นไสยศาสตร์เขาเสกของ เล่นของ โดนเล่นของมา อืม ปวดเหมือนกับว่าโดนเหยียบ โอ้โห ระบมไปทั้งตัว อันนี้ มัน การ มัน อธิบาย มันรถ10 ล้อทับเคยได้ยินคำนี้ ฮะถ้าเอาแบบโบราณก็คือใส่ถุง แล้วก็เอาไม้หวด โอ้ นี่คือนวดเลยก็น่วม อ๋อ ก็เรียกแบบน่วม ค่ะ นั่นเขาบอกว่าปวดแบบร้าวแต่ที่เวลาวิธีบรรยายของการปวดของแพทย์จีนเนี่ย ค่ะ เราก็จะมองว่าปวดลักษณะไหนนะปวดลักษณะที่บอกว่าตึง อืม ๆนะตึงๆแน่น โอ้ ๆอันนั้นอาจจะเป็นแบบเราเรียกว่าชี่พลังลมปราณติดขัด ค่ะ แต่ถ้าปวดแล้วเหมือนกับเข็มแทง อื มีของแหลม มาทิ่ แล้ ม ว แทงเรา มาทิ่มแทงแล้วปวดเป็นกระจุกอยู่กับที่นะอยู่กับที่ อันนั้นเรียกว่าเลือดข้าง ปวดแบบเลือดข้าง แต่ถ้าปวดแล้วมันปวดย้ายไปหลายที่ ปวดตรงโน้นปวดตรงนี้ เราเรียกว่าปวดจากแบบลมกระทำ ค่ะ คือลักษณะเหมือนลมเดี๋ยวมัน อืม ไปทางนั้นไปทางนี้มันไม่อยู่กับที่ อืม นะครับ แล้วถ้าปวดแบบลักษณะแบบความชื้นคือหรือว่าความเย็นเมื่อได้รับอุตุที่เปลี่ยนไป เจอความเย็นนะเจอความชื้นมันจะปวดมากขึ้น อันนี้เราบอกว่าปวดแบบเย็นชื้น ค่ะ วิธีบรรยาย แต่ถ้าบรรยายทั่วไปเนี่ยบางคนก็บอกว่าปวด แต่บรรยายไม่ออกว่ามัน ไม่รู้จะบอกว่ายังไงดี ปวดนะ อืม ปวดยังไง อย่างบางทีเราฝังเข็มเนี่ยคนไข้บอกว่ามันเจ็บนะมันเจ็บ เราบอกว่าจริง ๆ แล้วอะฝังเข็มเนี่ยมันเจ็บ ค่ะ แต่ว่ามันลงไปแล้วเนี่ยมันจะมีอารมณ์ของเข็ม เราเรียกอารมณ์ของเข็มนะแต่คนไข้ไม่เข้าใจอารมณ์ของเข็ม ค่ะ เราคุยกับคนไทยเนี่ยเราจะบรรยายเรื่องความเจ็บเนี่ยค่อนข้างจะยากกว่าฝรั่ง อ๋อ ใช่ไหมแล้วเวลาฝังเข็มฝรั่งเนี่ยมันมีเพนมีเฮิร์ต ค่ะ กับเซนเซชัน ค่ะ ถ้าเราบอกว่าการฝังเข็มเนี่ยมันผ่านตรงจุดเพนกับเฮิร์ตไปแล้วนะ ค่ะ มันมีเซนเซชันนะ อืม ฝรั่งเข้าใจ ค่ะ แต่คนไทยไม่เข้าใจคำว่าความรู้สึก ค่ะ ของอารมณ์เข็ม อ่า เคยให้น้องที่พยาบาลบอกกับคนไข้ว่าพอฝังตรงนี้เนี่ยแล้วมันจะมีตึงๆหน่วงๆเนี่ยอันนั้นเป็นอารมณ์ของเข็ม คุณลุงก็จะตวาดกลับมาเนี่ยเข็มมันจะมีอารมณ์ได้ยังไง เข็มมันเป็นโลหะคำว่าอารมณ์เนี่ยมันเหมือนกับมีจิตใจเนาะ อืม แล้วเข็มมันเป็นโลหะมันมีจิตใจได้ไง คนชั้นต่างหากที่ฉันรู้สึกว่าไม่รู้ละหมอฉันว่ามันปวด อ๋อ เพราะมีเข็มเข้าไปแล้ว ค่ะ เขาเข้าใจแค่ตรงนั้น อ่า แต่ว่าเราพยายามที่จะบอกว่ามันควรจะเป็นอย่างนั้น เช่นฝังเข็มเราเรียกว่าเต๋อชี่ ค่ะ เต๋อชี่แปลว่าได้รับลมปราณ อืม ถ้าไม่เต๋อชี่เนี่ยผลการรักษามันจะไม่ค่อยดี แต่ว่าคนไข้จะไม่ยอมรับตรงนั้น ซึ่งหมอบางคนเอาใจคนไข้ถอนเลยเอาปวดวะถอนเลยถอน ถ้า ทิ้ ไม่ ง ไหวก็ถอน ถอนเลย อ๋อ ซึ่งตรงนั้นมองในแง่เราเนี่ยผลลัพธ์ไม่ดี หมาย เพ ถึง ราะว่า ว่า มันกำลัง หมายถึงว่าผลลัพธ์ที่จริงๆ จะได้100%เนี่ยมันลดทอนลงมาเหรอคะ เพราะกดถอนทิ้งอะ อ๋อ ใช่ไหมเราต้องไป
แต่บอกกับคนไข้ว่าต้องไปยืนอธิบายให้ ต้ ค อง นไข้ฟัง ทน ว่า ตรงนั้นให้ได้ ทนตรงนี้ ใช่ไหม นิดนึง อืม พอจิตไม่ได้มาพุ่งอยู่ตรงนี้สักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็ค่อยๆคลายปวดลงไป หรือว่าเราจะอาจจะไปขยับเข็ม เพื่อให้ความรู้สึกตึงของอารมณ์เข็มนั้นนะเบาลง ค่ะ หรือไม่ก็ไปขยับส่วนอื่นของร่างกายให้จิตเขาเนี่ยไปสัมผัสกับส่วนอื่น มันจะได้รู้สึกว่ามันปวดน้อยลง ค่ะ อันเนี้ยคนไข้จะไม่เข้าใจแบบที่ เราพยายามที่จะอธิบาย แล้วก็ต้องทนสักนิดนึง ค่ะ ในระดับนั้น อ่า นะ แล้วตอนที่แบบเข็มมันลงไปค่ะคุณหมอ มันเจ็บตอนที่เข็มปักหรือว่าปักไปแล้วค่อยเจ็บคะ สมมุติว่านี่เป็นผิวหนังนะ ค่ะ ตอนที่มันจะเจ็บก็คือเข็มผ่านทะลุผิวหนัง ไปแล้ว แล้วจากนั้นแล้วมันจะถ้าเราฝังโดนจุดฝังเข็ม มันก็จะมีอีกอาการหนึ่งของเรียกว่าเต๋อชี่ แต่ถ้าเราฝังไม่โดน คนไข้จะไม่รู้สึกอะไรอย่างนั้น ถ้าเจ็บแปลว่าได้ผล ถ้าเจ็บเนี่ยแสดงว่ามันได้ไปถูกเป้าแล้ว ค่ะ นะเราเปรียบยังไง เพราะว่าจุดฝังเข็มเราเนี่ยเขามีการบรรยายว่ามันใหญ่ประมาณเท่าหัวไม้ขีดนั้นการที่เราจะไปโดนมันเนี่ยนะหมอคนที่ฝังเนี่ยจะต้องแม่นมากถึงจะไปโดน แล้วก็ด้วยความชำนาญว่าจากจุดนี้ถ้าโดนจุดนี้มันจะต้องมีความรู้สึกแบบนี้ ค่ะ ถ้าไม่โดนคนไข้ก็ไม่รู้สึกเจ็บอะไร เพราะมันผ่านไอ้จุดผิวหนังไปแล้ว ค่ะ ต่อให้ลึกเข้าไป3 นิ้ว เข็มยาวอย่างนี้นะ ค่ะ ก็จะไม่รู้สึกอะไร อ๋อ แต่ถ้าเมื่อไหร่มันไปโดน โดนจุด เนี่ยโอ้โหมัน รู้ ก็ เรื่อ จะ งเลย มันจะรู้เรื่อง และบางจุดมันจะสะท้อนแบบกล้ามเนื้อเป็นผิว อืม เราเรียกว่าขวัญเที่ยวคือกล้ามเนื้อมันจะผิวเป็นวง ค่ะ มันไม่วงกลมๆให้เราเห็น แต่ว่าคนไข้จะมีความรู้สึกเหมือนกระแสอะไรที่เหมือนไฟฟ้าช็อตลงไป ไกลกว่านั้นอีกสักฟุต2 ฟุตไปไกลๆไปถึง ค่ะ จากสะโพกไปถึงอาจจะบางคนไปถึงปลายเท้า ม หรือจากข้อพับเข่า กิน เนี่ย ระยะทางไกลหน่อย จากข้อพับเข่าซึ่งผมเองก็เคยโดนฝังมาเนี่ย อือหือ จากข้อพับเข่าเนี่ยมันจะซ่านไป5 นิ้ว โอ้ ปึ๊กเดียว ค่ะ อันนั้นแบบอารมณ์ ตรงจุดเลยใช่ไหมคะ ถ้าเป็นโดนจุดแม่นๆนะ มันจะเป็นความรู้สึกนั้น ค่ะ แล้วก็แล้วแต่คนไข้ของแต่ละคนด้วยว่าความรู้สึกไวต่อเข็มขนาดไหนลมปานวิ่งได้ดีขนาดไหน ค่ะ อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ค่ะ นะฮะ เอาละค่ะ ช่วงนี้พักกันครู่หนึ่งก่อนนะคะ ช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อนะคะ กับอาการปวดทั่วร่างกายที่เรียกกันว่าไฟโบไมอัลเจียช่วงหน้ากลับมาค่ะ